ช่อง Thumbster เกิดมาได้อย่างไรถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู The Story of Thumbster แล้วก็ผมก็ขอสรุปสั้นๆว่าช่องนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะศิลปิน3คนไอคอนโมโมจาก Twice และโชเอเยนาโดยเฉพาะศิลปินรายสุดท้ายนี้ที่ทำให้ผมตัดสินใจทำคอนเทนต์ K-POP อย่างจริงจังและแม้ว่าผมจะเคยอธิบายเรื่องราวของเยนาในช่องนี้ไปแล้วหลายต่อหลายครั้งแต่ผมก็ไม่เคยมานั่งสรุปจริงจังเสียทีว่าทำไมเธอคนนี้ถึงกลายมาเป็น My Main ได้และในรายการใหม่ Times My Main ตอนแรกนี้ก็คงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่ผมจะมาอธิบายว่าทำไมเธอคนนี้ถึงกลายมาเป็น My Ultimate Main และส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงในชีวิตของผมจวบจนปัจจุบันก่อนที่จะไปชมเรื่องราวในตอนนี้รบกวนกดปุ่ม Subscribe เพื่อให้กำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆกันเยอะๆนะครับก่อนอื่นเลยอย่างที่หลายคนทราบกันดีผมไม่ได้มีประสบการณ์ในการดูรายการ Produce Series มาก่อนในช่วงนั้นแต่ก็ให้ความสนใจกับรายการ Produce 48 นั่นก็เพราะว่ามีสมาชิกจากวง 48 หลายต่อหลายคนที่ผมชื่นชอบมานานเข้าร่วมการแข่งขันและทำให้ผมสนใจขึ้นมาว่าไอดอลญี่ปุ่นในรายการเกาหลีจะออกมาเป็นอย่างไรซึ่งหลังจากการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กับการแสดงเนโกยาทางรายการก็ได้ปล่อยโปรโมชั่นแมททีเรียลมากมายทั้งภาพผู้เข้าแข่งขันและคลิปแนะนำตัวซึ่งแน่นอนว่าในช่วงแรกผมก็ให้ความสำคัญกับสมาชิกของ48 Group มากกว่าเพราะว่าไม่มีความคุ้นเคยกับผู้เข้าแข่งขันชาวเกาหลีมาก่อนจนกระทั่งได้มีวิดีโอตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาในหน้า recommend จึงทำให้ผมตัดสินใจคลิกเข้าไปดูในคลิปผู้เข้าแข่งขันที่ให้สมาชิกมาเล่นเกมจับสิ่งของที่อยู่ในกล่องโดยที่ไม่สามารถมองเห็นได้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในผมก็ได้เห็นนากานิชิจิโยริสมาชิกของ AKB48 กำลังเล่นเกมนี้กับเด็กสาวคนหนึ่งผู้ทำทรงผมโพนี่เทลที่ตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมได้เห็นเธอก็ได้รู้ทันทีว่าเด็กคนนี้มีความตลกธรรมชาติสูงมากพร้อมขั้นตอนการซ้อมแนะนำตัวเองเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่สุดท้ายก็ยังกะจังหวะแนะนำตัวพลาดพร้อมกับมิชชั่นที่ไม่ประสบความสำเร็จตลอด1นาทีเต็มเพราะมัวแต่กรีดกราดซึ่งถึงแม้เธอจะไม่มีโอกาสแนะนำตัวเองเพราะภารกิจล้มเหลวแต่คลิปนี้มันก็ตลกพอที่ทำให้ผมเกิดความสนใจในตัวเธอขึ้นมาจนได้ไปค้นหาข้อมูลของเธอเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ได้ทราบว่าเด็กคนนี้มีชื่อว่าชเวเยนาจากค่ายเยฮวาเอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่งเป็นข้อมูลชุดใหม่ที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยแม้แต่นิดเดียวและนั่นก็ทำให้นับแต่นั้นมานอกจากเด็กฝึก48ที่มีชื่อเสียงแล้วผมก็จับตามองเด็กคนนี้ไม่ได้ว่าเธอจะทำอะไรต่อไปในรายการและเพียงแค่ในตอนที่1เท่านั้นเยนาก็ได้รับบทบาทที่เด่นเป็นอย่างมากเพราะด้วยนิสัยเฮฮาชอบพูดจนใครๆก็เอ็นดูเธอจึงกลายมาเป็นเด็กฝึกที่มีแอร์ไทม์มากที่สุดในตอนนั้นแถมการแสดงจัดอันดับของเธอก็ยังออกมาดีจนได้จับเข้าไปอยู่ในแรงค์ A อีกด้วยและเมื่อจบตอนที่1ผมก็ตัดสินใจแล้วว่าชเวเยนาจะเป็นเด็กที่ผมเชียร์ไปจนจบรายการซึ่งตลอดทั้งรายการเธอก็ได้โชว์ความสามารถมากมายมีสเตจที่น่าจดจำเช่นนอกจากสกิลที่ไม่ธรรมดาแล้วเธอก็ยังมีบทบาทสำคัญนั่นคือการสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างจนสุดท้ายเธอก็ได้รับโหวตให้เป็นผู้เข้าแข่งขันที่เด็กฝึกคนอื่นชื่นชอบมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งแต่ภายใต้ความร่าเริงสดใสนั้นเธอเองก็ได้รับความกดดันอย่างหนักเมื่อผู้ชมต่างมีภาพจำเธอในฐานะเด็กที่สดใสจนเธอไม่สามารถแสดงอารมณ์ความรู้สึกอื่นออกมาได้ที่กว่าจะได้ระบายออกมาก็ปาไปช่วงท้ายรายการเลยทีเดียวหลังจากที่เยนาได้กลายมาเป็นสมาชิก IGWONพวกเธอทั้ง12คนก็เริ่มเดินหน้าทำกิจกรรมวงอย่างรวดเร็วแต่สิ่งที่ผมอยากจะโฟกัสตรงนี้ก็คงจะเป็นรายการเรียลลิตี้โชว์รายการแรกของวง IGWONju ที่ทำให้เราได้รับรู้เรื่องราวชีวิตของเยนามากขึ้นทั้งการที่เคยป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมาตั้งแต่เล็กๆที่พ่อกับแม่ของเธอไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาทำงานอย่างหนักและหาเงินมารักษาเธอได้สำเร็จหรือพี่ชายอย่างชเวซึงมินที่เคยเป็นอดีตไอดอลจากวงโคเอสคูและสปีดรวมถึงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้เยนาอยากจะเป็นไอดอลแต่เขาก็ต้องผิดหวังเพราะวงไปไม่ได้ไกลเท่าที่ควรนั่นจึงทำให้พ่อแม่ของเยนาคัดค้านความฝันการเป็นไอดอลของเธอแต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้มุ่งมั่นในการเป็นไอดอลต่อไปทั้งการเข้าร่วมโรงเรียนสอนเต้นชื่อดังอย่าง Joy Dance Academy เข้าเป็นเด็กฝึกในค่ายหลายค่ายเทรนมานานหลายปีกว่าที่จะมาถึงเยฮวาจนในที่สุดเธอก็ได้เดบิวต์ในฐานะสมาชิกของ IGWON แต่สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจที่สุดรวมไปถึงคนที่ดูรายการ Produce 48 ทุกคนก็คงจะเป็นการที่ได้เห็นเยนาที่ตลอดทั้งรายการได้เห็นเธอโชว์ความสามารถด้านการแรปเพียงนิดเดียวเท่านั้นมารับหน้าที่เป็นเมนแรปเปอร์ของวงและเธอก็ทำมันออกมาได้ดีมากๆเอาเสียด้วยนั่นจึงทำให้ผมได้รู้ว่าเด็กคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นไอดอลโดยแท้จริงในตลอดช่วงเวลา2 ปีครึ่งที่ทำกิจกรรมกับวงเยนาก็เป็นคนหนึ่งที่เติบโตอย่างมากในทุกๆด้านทั้งคาลิสมาบนเวทีที่โดดเด่นและท่าโคเรโอในพาร์ทของเธอที่คิดขึ้นมาใหม่จนกลายมาเป็นคิลลิ่งพาร์ทที่ไวรัลมากๆในหมู่แฟนๆมันจึงใช้เวลาไม่นานที่เธอจะได้รับสมญานามว่า All Rounder หรือ Ace
ไอดอลที่มีความสามารถรอบด้านในระดับสูงนั่นเองแต่ในช่วงเวลาที่เธอเป็น IGWON อยู่นี้ก็ไม่ได้มีแต่สกิลไอดอลเท่านั้นที่ได้รับการยอมรับแต่ก็มีอีกหนึ่งสกิลที่โดดเด่นเอามากๆซึ่งก็เห็นได้ตามรายการประจำรวมไปถึง V Live ของวงนั่นก็คือสกิลวาไรตี้ที่มีความตลกธรรมชาติสูงมันจึงใช้เวลาไม่นานที่เยนาจะถูกแคสเข้าไปในรายการวาไรตี้และได้โชว์ความตลกน่ารักสดใสของตัวเองซึ่งรายการแรกก็คือ Prison Life of Fools ที่แม้ว่ารายการจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรและจบลงเพียงไม่กี่ตอนแต่มันก็ทำให้เธอได้รับความสนใจจากบรรดาโปรดิวเซอร์รายการวาไรตี้เป็นอย่างมากและถูกแคสเข้าไปในรายการอื่นๆต่อจากนั้นมากมายไม่ว่าจะเป็น High School Mystery Club หรือ Idol Dictation Contest ซึ่งมันก็นำไปสู่การที่เธอได้รับรางวัลใหญ่หรือแดซังในสาขา Idol หญิงสายเอนเตอร์เทนจากงาน Brand Customer Royalty Awards ซึ่งเมื่อเธอได้จบกิจกรรมกับ IGWON ในต้นปี 2021 ก็ทำให้รายการต่างๆได้ติดต่อเธอเข้ามาอย่างมากมายในทันทีและในช่วงเวลาที่เธอกำลังรับงานเดี่ยวอย่างต่อเนื่องในฐานะของดาววาไรตี้ที่กำลังมาแรงนี้ก็ได้มีบทสนทนาเกี่ยวกับอนาคตของเธอในฐานะของไอดอลปรากฏขึ้นมาอยู่บ่อยๆซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการที่เธอจะกลายมาเป็นสมาชิกของ Everglow วงไอดอลจากค่ายเดียวกันอย่างเยฮวาที่ประกอบไปด้วยสมาชิกซึ่งส่วนใหญ่ใช้เวลาฝึกมาพร้อมกับเธอที่หลายคนก็มั่นใจว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนจนช่อง YouTube ช่องหนึ่งได้ทำวิดีโอคาดเดาอนาคตของเธออย่างมั่นใจเสียด้วยซ้ำแต่แล้วก็ต้องหน้าแตกอย่างแรงเมื่อเยฮวาได้ออกมาประกาศถึงโปรเจกต์อนาคตว่าเธอจะเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวซึ่งจะเริ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเธอสามารถจัดการตารางงานเดี่ยวของเธอได้เสียก่อนอย่างที่รู้กันว่าเยนาเป็นหนึ่งในเอสไลน์ของ IGWON เธอจึงเป็นเมมเบอร์คนหนึ่งที่แฟนๆรอคอยมากที่สุดที่จะได้เห็นผลงานใหม่ในฐานะของศิลปินและกลัวว่าถ้ายิ่งเดบิวต์ช้ากระแสของเธอก็จะหายไปแต่มันกลับไม่ใช่อย่างนั้นไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเยวาฉลาดกว่าที่คิดการที่ให้เยนาโฟกัสกับงานสายต่างๆที่ไม่ใช่ไอดอลตลอดปี 2021 นอกจากจะเป็นการพัฒนาทักษะเธอในสายนั้นๆแล้วยังทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักอย่างวงกว้างเป็นอย่างมากทั้งรายการ High School Mystery Club ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่คนทั่วไปจนได้มีซีซั่น 2 ตามมารายการ Animal Detective ที่เป็นที่พูดถึงของคนในวงการอย่างมากมายละครเรื่อง The World of My 17 ซีซั่น 2 ที่เยนาได้เปิดตัวในฐานะนักแสดงในบทบาทโอนารินางเอกของเรื่องซึ่งกลายเป็นละครที่ถูกสตรีมมากที่สุดในหมู่ผู้ใช้ของ Naver เว็บสตรีมมิ่งอันดับต้นๆของประเทศและมิตรภาพที่สานสัมพันธ์อย่างมากมายทั้งเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่ทำให้เยนาแทบจะไม่หายหน้าไปจากวงการไหนๆเลยก็ทำให้การเดบิวต์ในช่วงต้นปี 2022 ของเธอได้รับการสนใจเป็นอย่างมากซึ่งเยนาก็เตรียมตัวกับการเดบิวต์ครั้งนี้อย่างหนักเพราะนี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เพลง Lesson ของ IGWON ที่เธอได้มีส่วนร่วมการแต่งเพลงอย่างจริงจังซึ่งนั่นก็ทำให้เธอยุ่งมากๆชนิดที่ว่าเธอต้องเขียนเพลงระหว่างที่นั่งรถไปถ่ายรายการหรือละครเลยทีเดียวรวมถึงเวลาซ้อมเต้นที่แทบจะไม่มีก็เลยต้องมาใช้ห้องซ้อมหลังจากที่เลิกงานอีกงานจนแทบจะไม่มีเวลากินข้าวรวมถึงความกดดันในฐานะของการเป็นศิลปินเดี่ยวซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมและแฟนๆที่ติดตามเยนามานานรู้กันดีว่าสิ่งที่เยนาไม่ชอบมากที่สุดคือการอยู่คนเดียวหรือทำอะไรคนเดียวแต่ก็โชคดีที่เธอได้รับความรักอย่างมากมายจากคนรอบข้างและอดีตสมาชิกเองโดยเฉพาะคนที่เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวไปก่อนแล้วที่เสริมความมั่นใจว่าเธอสามารถทำมันได้อย่างแน่นอนจึงนำไปสู่การเดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 17 มกราคม ปี 2022 ได้ถือกำเนิดซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่ที่จะมามอบความสุขให้กับทุกคนเป็นสาวน้อยที่สร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนชื่อของเธอคือ Smiley Yenaสำหรับผมแล้วเพลงนี้บ่งบอกความเป็นชเวเยนาได้ดีที่สุดตั้งแต่ 4 ปีก่อนที่ได้เห็นเด็กสาวคนนี้เล่นเกมตลกๆเป็นครั้งแรกเธอได้เติบโตขึ้นอย่างมากมายโดยเฉพาะในฐานะของไอดอลแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คงจะเป็นการที่เธอยังเป็นเด็กที่ตลกน่ารักสดใสน่าเอาใจช่วยอยู่เหมือนเดิมณตอนที่ทำวิดีโอชุดนี้อยู่อัลบั้ม Smiley ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีทั้งในด้านยอดขายและชาร์ตเพลงซึ่งไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะนำพาเธอไปได้ไกลอีกสักเท่าไหร่แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรผมก็พร้อมที่จะสนับสนุนชเวเยนาคนนี้อย่างที่เหมือนตลอดมาจนถึงตอนนี้และจากนี้ตลอดไป